ครับผมสลักตีนะครับก็เรียกว่าเยตีนะฮะสลักกากาอันนี้ไม่มีอะไรเราก็จะมาสาธิตการผสมสีซึ่งเป็นสีน้ำยานะครับเป็นงานประจำรูทีนที่ทำกันทั่วไปทุกมือก็ดูกันไว้นะครับมีอะไรมากขั้นแรกเลยของอยากไปฝากน้องๆนะฮะเวลามึงจะทำอะไรมึงอ่านเซฟตี้จะบอกข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับสีเกี่ยวกับอะไรที่มึงอยากรู้เกี่ยวกับสีจะอยู่ในนี้หลักของการล้างพิษหายเหนียวอะไรมึงก็มาอ่านก่อนแล้วมึงค่อยคือยังไงมึงต้องอ่านก่อนแล้วมึงค่อยมาถามสลักว่าสลักครับนี่โน่นนี่นั่นอะไรยังไงมึงอ่านให้เข้าใจแล้วค่อยมาถามนะฮะโอเคการผสมสีไม่มีอะไรมากมันก็บอกอยู่ในนี่แล้วว่ามันมีอะไรบ้างวันนี้เราจะมาผสมสีน้ำยานะครับซึ่งมันมีอะไรมีสิ่งที่มันจะต้องมีก็คือสียาที่ต้องแล้วก็น้ำยาพาร์ตีของที่มันจะต้องแบ่งเพราะว่ามันจะทานทีเดียวหมดไม่ได้ใช่ไหมโอเคมีอะไรเดี๋ยวดูตามคลิปแล้วกันนะครับน้องๆอยากจะฝากบอกนะถ้ามีอะไรที่มันไปโดนใจใครหลายๆคนก็ช่วยกันแชร์ไปเพราะมันเป็นสิ่งที่คนเรือรุ่นใหม่บางคนเขาก็รู้บางคนก็ไม่รู้อะไรที่มันไม่เคยเจอบนบกมันก็มาเจอที่เรือเนี่ยพี่น้องเห็นนะฮะเดี๋ยวทำให้ดูนี่สีเปิดกระป๋องนะไม่เปิดมึงก็ไม่รู้ก็เหมือนผู้หญิงใช่ไหมมึงเปิดแล้วมึงถึงจะรู้อันนี้ก็แค่คำแนะนำเล็กๆน้อยๆทุกวันนี้ผมก็รักเมียผมนะผมก็ไม่มีอะไรหรอกแค่นี้แหละโอเคใครดูกันไปสีนะตอนแรกเนี่ยมันจะนอนก้นเขาเรียกนอนก้นก็ต้องผสมให้มันได้เรียกอะไรนะดูมันแยกชั้นกันแล้วเราก็ผสมให้มันเข้ากันก่อนแบกกาวนี้ด้วยกันทำยังไงนะแยกสีเห็นไหมฮะส่วนสีมันจะแยกกันอยู่น้ำยาในตัวของมันส่วนให้เข้ากันไปเรื่อยๆอาจจะเหนื่อยใจนิดนึงนะหลายๆคนก็รู้กันอยู่ทินเดอร์ตาไปบดไป อยากจะฝากเอาไว้นะครับถ้ามึงไม่รู้อะไรมึงถามนะครับถ้าไม่ถามนี่มึงโดนสลักงานะสีเขาไม่แห้งขึ้นมาเลยซวยเลยจะบอกให้นะเริ่มสีเดียวกันนะเริ่มเป็นส่วนผสมเดียวกันเริ่มเป็นสีเริ่มเป็นส่วนผสมเดียวกันโอเคการจะแบ่งว่าสีว่าได้เท่าไหร่ในนี้เนี่ยเอาตามพื้นที่ที่เราจะทาวิธีการทาสีมันก็พูดยากนะว่าผสมเท่าไหร่ถึงจะทาได้เท่าไหร่
นี่ก็แล้วแต่คือประสบการณ์ของแต่ละคนเขาเรียกอะไรเขาจะรู้โดยอัตโนมัติว่าพื้นที่เท่านี้ต้องใช้สีประมาณนี้อะไรเงี้ยว่ามีอะไรเนี่ยแต่ทางที่ดีศึกษาคนที่เขารู้แล้วก็ให้เขาเตรียมให้ซึ่งก็คือครูเนี่ยครับสลับเยประมาณนี้นะฮะเก็บเป็นเกณฑ์ความดีก็จะบอกเขาดูข้อมูลการใช้ทุกอย่างออกไปหมดเลยเราผสมตามอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งมีเต็มกระป๋องนี่ก็มีเต็มกระป๋องก็สมมาออกมาประมาณ 10%หมด100% 10%ก็เอเป็น 10%นี่ฮะประมาณนี้ก็ต้องอาศัยความชำนาญเล็กน้อยไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะทำมานานแล้วนี่เลยครับเข้ากันอย่าแยกชั้นกันอยู่ผิดนะแต่คิดว่ามันยังหนืดอยู่น้ำยาทินเนอร์เป็นตัวละลายนะฮะเข้าไป ทินเนอร์ก็ต้องใส่ตามเบอร์ข้างถังสี จะมีข้อมูลบอกหมดโอเคอันนี้ท่านั้นนะมึงต้องใส่แว่นนะฮะเซฟตี้ก่อนถุงมือใส่แว่นตาถ้าปิดจมูกไม่ได้ใส่ทุกทีเพราะว่ามันจะพูดไม่ชัดรู้อะไรถามคนเก่าๆเขาแล้วก็ไปศึกษาด้วยตัวเองด้วยสงสัยอะไรมาถามทุกทีมีอะไรเขาสอนหมดเลยจากการหยดจะไหลต่อเนื่องเดี๋ยวมันเริ่มได้